ในขณะที่พม่ากำลังจมอยู่กับสงครามกลางเมืองกองกำลังติดอาวุธที่ตอนนี้เรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดของเอเชียกลับกำลังสถาปนาอำนาจอย่างมั่นคงบนพื้นที่ชายแดนไทยพม่าจีนกองทัพว้าแดงกำลังพลกว่า 30,000 นายภายใต้การนำของเบายูเซียงได้พัฒนาจากกองกำลังกบฏในอดีตมาสู่การเป็นรัฐกึ่งอิสระที่มีความทันสมัยมีกองทัพที่แข็งแกร่งและได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจีนล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ความตึงเครียดระหว่างกองทัพไทยและกองทัพว้าแดงได้ปะทุขึ้นเมื่อไทยยื่นคำขาดให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยภายใน1 เดือนขณะที่ว้าแดงปฏิเสธข้อเรียกร้องสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายใหม่ในดินแดนที่มีความซับซ้อนทางชาติพันธุ์และการเมืองท่ามกลางการขยายอิทธิพลของจีนที่กำลังคืบคลานเข้ามาในภูมิภาคอับดุลไททูบชวนมาทำความรู้จักกับว้าแดงในคลิปนี้กันครับว้าแดงรัฐอิสระในเงามังกร 1. จากกองกำลังติดอาวุธสู่รัฐกึ่งเอกราชประวัติศาสตร์ของชนเผ่าว้าเริ่มต้นจากการเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนพม่าจีนโดยในอดีตชาวว้าถูกเรียกว่าว้าป่าจากลักษณะนิสัยดุร้ายและประเพณีการตัดหัวศัตรูพวกเขาไม่เคยยอมอยู่ภายใต้การปกครองของใครจนกระทั่งพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเข้ามามีอิทธิพลในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2532 เมื่อทหารชาวว้าในกองทัพคอมมิวนิสต์พม่าก่อการกบฏยึดศูนย์บัญชาการที่เมืองปางซางทำลายรูปปั้นและเอกสารคอมมิวนิสต์ขับไล่ผู้นำพรรคให้ลี้ภัยไปจีนจากนั้นได้จัดตั้งพรรคเอกภาพรัฐว้าและกองทัพรัฐว้าขึ้นโดยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนในปีพุทธศักราช 2538 ภายใต้การนำของเบายูเซียงผู้บัญชาการใหญ่คนปัจจุบันว้าได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีการสร้างถนนโรงเรียนโรงพยาบาลและโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยจากเดิมที่มีโรงเรียนเพียง 20 แห่งในปี 2532 เพิ่มเป็น 409 แห่งในปัจจุบันจากโรงพยาบาล 4 แห่งเป็น 26 แห่งเมืองหลวงปางคามได้กลายเป็นเมืองทันสมัยมีตึกสูงโรงแรมและซุปเปอร์มาร์เก็ตถนนกว้างขวางมีไฟฟ้าส่องสว่างจากพลังงานแสงอาทิตย์ปัจจุบันรัฐว้ามีประชากรราว 500,000 คนภายใต้การปกครองที่ถอดแบบมาจากระบบของจีนมีการบริหารงานผ่าน 12 หน่วยงานราชการครอบคลุมทั้งด้านการศึกษาเกษตรกรรมสาธารณสุขและกิจการสตรีแต่แม้จะมีอำนาจปกครองตนเองรัฐว้าก็ยังยอมรับอธิปไตยของพม่าเหนือดินแดนของตน 2. กองกำลังติดอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียกองทัพว้าแดงถือเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยกำลังพล 30,000 นายแบ่งเป็น 8 กองพลโดย 5 กองพลประจำการตามแนวชายแดนไทยและอีก 3 กองพลประจำการตามแนวชายแดนจีนทหารว้าได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นและมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยจากจีนนโยบายการเกณฑ์ทหารของรัฐว้ากำหนดให้ทุกครอบครัวต้องส่งบุตรชายอย่างน้อย1 คนเข้ารับราชการทหารครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ต้องส่ง2 คนส่งผลให้กองทัพว้ากลายเป็นสถาบันที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของประชาชนและเป็นเครื่องมือในการหล่อหลอมอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ว้าผ่านการฝึกอบรมทั้งด้านการทหารและวัฒนธรรมอาวุธของกองทัพว้ารวมถึงปืนครกปืนใหญ่ขีปนาวุธต่อต้านรถถังอาวุธต่อสู้อากาศยานและยานเกราะลำเลียงพลที่ผลิตโดยจีนนอกจากนี้ยังมีโรงงานผลิตอาวุธปืนเล็กและกระสุนเป็นของตัวเองทำให้กองทัพว้ามีความพร้อมรบสูงกว่ากองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆในพม่าความแข็งแกร่งของกองทัพว้าทำให้สามารถขยายอิทธิพลในรัฐฉานโดยมีพื้นที่ควบคุมขนาด 35,000 ตารางกิโลเมตรเทียบเท่ากับประเทศเนเธอร์แลนด์แบ่งเป็น2 ส่วนคือพื้นที่ทางเหนือติดชายแดนจีนและพื้นที่ทางใต้ติดชายแดนไทยโดยปัจจุบันนั้นว้ามีแผนที่จะยึดครองดินแดนทั้งหมดจากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินเพื่อเชื่อมต่อดินแดนทั้ง2 ส่วนเข้าด้วยกันความสัมพันธ์พิเศษกับจีนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพว้าแข็งแกร่งจีนใช้ว้าเป็นรัฐกันชนและเป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลในพม่าโดยเฉพาะการปกป้องเส้นทางขนส่งน้ำมันและก๊าซจากมหาสมุทรอินเดียสู่จีนที่ต้องผ่านรัฐฉานทำให้จีนจำเป็นต้องรักษาเสถียรภาพในพื้นที่นี้ 3. เศรษฐกิจและการพัฒนารัฐว้าได้ปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจจากการพึ่งพายาเสพติดสู่ธุรกิจที่ถูกกฎหมาย
หลังจากประกาศเลิกปลูกฝิ่นในปี 2548 โดยได้รับความช่วยเหลือจากสหประชาชาติและจีนในการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกชาและยางพาราแม้ว่าจะยังมีการลักลอบปลูกฝิ่นนอกเขตรัฐว้าและมีกลุ่มอาชญากรรมจีนผลิตยาบ้าในพื้นที่การพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐว้าอยู่ภายใต้ระบบพรรคการเมืองเดียวที่ได้รับอิทธิพลจากจีนเงินหยวนเป็นอีกสกุลหนึ่งที่นิยมใช้และมีการใช้ภาษาจีนเป็นภาษากลางใช้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือของจีนรัฐว้ายังได้พัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่โดยเฉพาะดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวมไปถึงธุรกิจคาสิโนที่ดึงดูดนักพนันจากจีนระบบเศรษฐกิจของรัฐว้าดำเนินการภายใต้การควบคุมของกองทัพอย่างเข้มงวดผู้บัญชาการทหารและผู้บริหารท้องถิ่นใช้อำนาจบังคับให้ชาวบ้านยกที่ดินให้กับการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษและสวนยางพารามีการจัดระเบียบแรงงานตามแบบทหารแม้จะมีการกดขี่แต่ประชาชนก็ได้รับการดูแลด้านที่อยู่อาศัยการศึกษาและสวัสดิการพื้นฐานทำให้คุณภาพชีวิตดีกว่าพื้นที่ขัดแย้งอื่นๆในพม่านอกจากการพัฒนาเศรษฐกิจรัฐว้ายังให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมในเมืองหลวงปางคามมีทั้งเจดีย์พุทธโบสถ์คริสต์และมัสยิดสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างสังคมที่เปิดกว้างแม้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของระบอบเผด็จการทหาร 4. บทบาทในการเมืองพม่าและภูมิภาคท่ามกลางสงครามกลางเมืองในพม่ารัฐว้าได้วางตัวเป็นกลางอย่างเป็นทางการแต่กลับแสดงบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าโดยเฉพาะการจัดหาอาวุธและฝึกทหารให้กับกองกำลังป้องกันประชาชนซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติที่ถูกเนรเทศรัฐว้ายังเป็นผู้นำในการจัดตั้งพันธมิตรกองกำลังชาติพันธุ์โดยเรียกว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาและประสานงานทางการเมืองของรัฐบาลกลางในปีพุทธศักราช 2560 ซึ่งรวมกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ยอมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศโดยมีกองทัพรัฐว้าเป็นแกนนำและเป็นผู้จัดหาอาวุธให้กับพันธมิตรอนาคตของรัฐว้าจะมีความสำคัญต่อเสถียรภาพของภูมิภาคโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงแผนการสถาปนารัฐว้าให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินซึ่งจะทำให้ว้ากลายเป็นรัฐกันชนที่สำคัญระหว่างจีนกับไทยและเป็นตัวแปรสำคัญในการรักษาผลประโยชน์ของจีนในพม่าคนรุ่นใหม่ของว้ากำลังได้รับการศึกษาในต่างประเทศและเชื่อมต่อโลกภายนอกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ๆในการพัฒนาประเทศและความพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับประชาคมโลกเช่นการอนุญาตให้นักอนุรักษ์สัตว์ป่าชาวออสเตรเลียเข้ามาฝึกอบรมหน่วยปราบปรามการค้าสัตว์ป่าของว้าซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการก้าวพ้นจากภาพลักษณ์ของรัฐนอกกฎหมายสู่การเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกนั่นเองครับ